9. คีตัสรสูตรว่าด้วยโทษของการแสดงธรรมด้วยเสียงขับยาว209ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้กล่าวธรรมด้วยเสียงขับยาวมีโทษ5ประการนี้โทษ5ประการอะไรบ้างคือ 1. แม้ตนเองก็กำหนัดในเสียงนั้น 2. แม้ผู้อื่นก็กำหนัดในเสียงนั้น 3. แม้พวกคหบดีก็ตำหนิว่าพวกสมณสักยบุตรเหล่านี้ย่อมขับเหมือนพวกเรา 4. เมื่อภิกษุพอใจการทำเสียงความเสื่อมแห่งสมาธิย่อมมี 5. หมู่คนรุ่นหลังพากันตามอย่างภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้กล่าวธรรมด้วยเสียงขับยาวมีโทษ5ประการนี้แลคีตัสรสูตรที่9จบ